ตัวต่อมาก็คือตัวนี้แหละตัวสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็มีตำนานเหมือนกันตัวนี้ก็มีตำนานความเป็นมาเป็นไปของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาอย่างไรนะครับผลิตภัณฑ์โพลิตันนะครับเป็นส่วนประกอบก็คือนี่แหละ G63 ด้วยนะมี G60 อยู่60 มิลลิกรัมแล้วก็มี GX อีก3 มิลลิกรัมก็คืออัตราส่วนของมันเป็นอย่างนี้นะครับโพลิตันเนี้ยมาอย่างไงที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาดูว่ามันมาอย่างไรบ้างนะครับนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เริ่มต้นมาจากนี่เลยนะครับย้อนหลังไปนะครับย้อนหลังไปเริ่มต้นมาจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นโดยศาสตราจารย์อะไรครับศาสตราจารย์อิลิทอาร์ชอัพมาร์กคนนี้เป็นศาสตราจารย์ทางด้านเขาเรียกอะไรระบบทางเดินปัสสาวะโดยตรงเลยศาสตราจารย์อิลิทอาร์ชอัพมาร์กเนี่ยนะครับแกจบที่มหาวิทยาลัยอัปสราแล้วแกก็มาทำงานอยู่ที่ลุนยูนิเวอร์ซิตี้มหาวิทยาลัยลุนยูนิเวอร์ซิตี้ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกนะครับในเรื่องงานวิจัยปรากฏว่าพวกอาร์ชอัพมาร์กเนี่ยนะครับนะวันหนึ่งแกก็ไปเที่ยวกับป้าเคที่ภรรยาแกครับป้าเคที่นะครับแกก็ไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวกันไหนไปเที่ยวกันทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนที่นั่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับจังหวัดระนองบ้านเราคือมีทะเลมีน้ำพุร้อนนะครับแกก็ไปพักผ่อนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเรียกว่าแลนโซราบุญที่นี่นะครับที่แลนโซราบุญนี่เองนะครับในขณะที่ไปพักผ่อนอยู่นั่นเองดร.ศาสตราจารย์อิลิทอาร์ชอัพมาร์กเนี่ยแกจะต้องเดินทางไปประชุมที่ประเทศอังกฤษในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะแกก็ทิ้งให้ป้าที่อยู่คนเดียวนะครับที่แต่คนนี้ไปรู้เรื่องเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้นะครับปรากฏว่าเวลาในขณะที่ป้าที่แกอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับนะแกเล่นอยู่ในบ้านแกนั่นแหละอยู่ๆมันก็จะมีนกพิราบตัวหนึ่งครับสายพันธุ์เดนมาร์กนั่นรู้จักขนาดนั้นเลยนะเป็นนกพิราบสายพันธุ์เดนมาร์กครับมันบินมาชนกระจกตกลงมาครับตกลงมาป้าที่เนี่ยแกก็เลยเก็บนกพิราบนี่แหละเอามาเสร็จแล้วแกก็เลยเอามารักษาเผอิญอีตาอาร์ชอัพมาร์กเนี่ยแกทานผลิตภัณฑ์เกสรดอกไม้อยู่แล้วนะครับตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสติตันนะครับมันเป็นแค่ผลิตภัณฑ์เกสรดอกไม้ธรรมดาเสร็จแล้วพอแกทานเกสรดอกไม้อยู่นี่ปรากฏว่าแกตอนไปประชุมที่อังกฤษแกลืมมาไปอาการกำเริบกลับมาแกก็มันเป็นเพราะแกขาดการกินเกสรดอกไม้ตัวนี้หรือเปล่าอาการมันถึงกลับมาแต่ก็ยังกลับมาไม่ได้นะกลับมาไม่ได้เสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้ป้าที่เนี่ยแกเห็นนกพิราบมันกระโจกไงมาบาดเจ็บแกก็เลยเอามารักษาอีตาอาร์ชอัพมาร์กเนี่ยแกลืมเอายาไปด้วยไงป้าแกก็เลยเอาเกสรดอกไม้นี่แหละให้นกกินพอกินไปปุ๊บ2 วันนกหายไงเฮ้ยมันแปลกว่ามันหายเร็วมากเลยใช่ไหมแกก็เลยมามันหายแล้วทำไงแกก็เลยหาเจ้าของนกว่าใครเป็นเจ้าของนกแกก็เลยลงข่าวประกาศทางหนังสือพิมพ์ว่าใครเป็นเจ้าของนกตัวเนี้ยมันได้รับอุบัติเหตุแล้วแกก็เอาการทำการรักษานะครับแกก็ให้เกสรดอกไม้ได้กินแล้วนกมันก็หายเผอิญข่าวเนี้ยมันไปรู้ถึงหูใครรู้ไหมจับคนผลิต2 คนแรกเลยนะมันไปรู้ถึงหูอีตานายสถานีรถไฟโอเคแอสพันน่ะโอเคแอสพันแกก็เลยติดต่อมาที่อิลิทอาร์ชอัพมาร์กนี่แหละว่าผมจะทำผลิตภัณฑ์เกสรดอกไม้เนี่ยที่มีสูตรเข้มข้นพิเศษให้ท่านศาสตราจารย์ได้กินศาสตราจารย์ลองกินดูไหมในการที่จะดูแลเรื่องของต่อมลูกหมากโดยเฉพาะนะครับศาสตราจารย์ก็บอกก็ดีเหมือนกันนะครับแกก็เลยทำการผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละก็คือโพลิตันสีน้ำตาลนี่แหละเอาขึ้นมานะครับพอมากินไปปุ๊บเฮ้ยมันดีมันหายพอหายเสร็จปุ๊บศาสตราจารย์อิลิทอาร์ชอัพมาร์กเนี่ยแกเป็นศาสตราจารย์ทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะอยู่แล้วแกก็เลยเอาไปเขียนตีพิมพ์ลงในนิตยสาร Swedish Physician Journal ลงในนิตยสารตัวนี้ครับโดยที่พอลงไปแล้วเนี่ยแพทย์ทางระบบทางเดินปัสสาวะให้ความสนใจมากก็เลยนะครับศาสตราจารย์เกอร์สตาจอร์สันแห่งลุนยูนิเวอร์ซิตี้ครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยยูนิเวอร์ซิตี้เนี่ยให้การสนับสนุนการทดลองกับคนไข้ของท่านเองที่ป่วยเป็นต่อมลูกหมากอักเสบ10 คน
นะครับ10 คนเนี่ยในจำนวนนี้3 คนรักษาด้วยอะไรครับรักษาด้วยวิธีต่างๆมาแล้วถึง5 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลย5 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับผลการที่ได้ให้ทานผลิตภัณฑ์โพลิตันสีน้ำตาลเข้าไปปรากฏว่าคนไข้หายจากอาการต่อมลูกหมากอักเสบกันทุกคนเลยอ้าวเฮ้ยเป็นอย่างนี้ปั๊บคนนี้ก็สนใจมากครับลีแอนเดอร์สันสนใจมากตอนนี้แหละครับดร.ลีแอนเดอร์สันก็เป็นแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเหมือนกันทดลองกับคนไข้ต่อมลูกหมากอักเสบ176 คนครับ176 คนคนไข้61 คนในจำนวนนี้ทดสอบด้วยวิธีดับเบิลบายก็คือยาจริงยาหลอกนะครับยาจริงยาหลอกผลปรากฏว่านะครับเซเลตันสีน้ำตาลเนี่ยมีผลทางบวกอย่างชัดเจนดร.เรียนได้ชี้แจงว่าการใช้เซเลตันเสริมการรักษาตามปกติทำให้ผู้ป่วยมีอัตราการฟื้นตัวได้ดีกว่าการรักษาตามปกติแต่เพียงอย่างเดียวถึงเกือบ 80% ถึงเกือบ 80% นะครับสุดท้ายตัวนี้เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมันก็เลยเอาไปใช้ในเรื่องของต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบนะครับต่อมลูกหมากอยู่ตรงไหนรู้ไหมมันจะอยู่แถวเรื่องต่อมลูกหมากแถวอะไรเนี่ยแถวนี่ไงแถวไข่มั้งนี่ไงพอบอกว่าต่อมลูกหมากทุกคนจะนึกถึงอันทะบ่แม่นต่อมลูกหมากเด้ออันนั้นเขาเอิ้นว่าอันทะที่เห็นอยู่ข้างนอกอ่ะต่อมลูกหมากอยู่ข้างในอันเนี้ยอันทะอันนั้นลูกหมากที่บอกเตะพามากันไม่โดนหมากข้างในนะไม่โดนอันนี้โดนอันทะเพราะนั้นสมาชิกเราหลายคนเข้าใจผิดโทรมาหาผมคุณหมอคะคนไข้มีอาการต่อมลูกหมากอย่างนี้จะกินตัวไหนดีคะฟังดูมันไม่น่าจะเป็นต่อมลูกหมากนะอันนี้มันน่าจะเป็นไส้เลื่อนนะ มันไม่ใช่ต่อมลูกหมากเพราะนั้นบอกถ้าเป็นไส้เลื่อนไม่ต้องกินไปผ่าตัดกินยังไงก็ไม่หายแต่กินก่อนไปผ่าตัดจะดีมากแผลจะหายเร็วนะครับเข้าใจผิดคิดว่านี่เป็นลูกหมากแล้วไม่ต้องตกใจผู้หญิงไม่มีลูกหมากไม่มีนะมีเฉพาะผู้ชายนะเพราะนั้นพอบอกผู้หญิงไม่มีลูกหมากล่าสุดได้ยินข่าวว่าบางคนแบบว่าไม่ต้องไปกินหรอกผู้หญิงสีน้ำตาลเพราะว่ามันไม่มีลูกหมากมันไม่ได้ใช้เฉพาะลูกหมากอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูสรรพคุณมันอันนี้คือสรรพคุณแรกของมันที่เราได้มานะครับมารู้จักกันลูกหมากก่อนนะลูกหมากอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คืออันทะดูการทำงานของเขาลูกหมากมีหน้าที่อะไรเดี๋ยวดูนะนี่อันทะมีหน้าที่ผลิตสเปิร์มเห็นไหมผลิตสเปิร์มเมื่อผลิตแล้วมันก็จะเดินทางมานี่มาเก็บไว้ที่ถุงสเปิร์มนี่นะครับอันนี้คือที่พักสเปิร์มจะผลิตทุกวันแล้วก็จะมาเก็บไว้ที่นี่ทีนี้พอเอามันมากักไว้ที่นี่เนี่ยมันต้องกักไว้เฉยๆไม่ได้เหมือนแล้วคนติดคุกจะไปขังอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องให้ข้าวมันกินถูกไหมสเปิร์มก็เหมือนกันสเปิร์มก็ต้องกินข้าวพอมาอยู่นี่ปั๊บทำไงที่ต้องผลิตให้มีอาหารให้มันกินลูกหมากก็เลยมีหน้าที่ผลิตอาหารเลี้ยงตัวสเปิร์มแล้วก็ผลิตอะไรผลิตน้ำอสุจิเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวสเปิร์มเวลาสเปิร์มเนี่ยมันเดินทางออกมาข้างนอกเนี่ยมันต้องเดินทางมาทางชลมารคือทางน้ำเดินทางมาอากาศก็ไม่ได้เดินทางบกก็ไม่ได้มันจะตายมันจะแห้งถูกไหมมันก็ต้องเดินทางมาทางน้ำใช่ไหมพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะครับไม่รู้มีเปล่าพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะครับถึงเวลาปึ๊บเนี่ยนะอสุจิเนี่ยนะครับตัวสเปิร์มเนี่ยเวลามันออกมาทีนึงเนี่ยออกมาครั้งนึงเนี่ยประมาณ200 ถึง 400 ล้านตัวประมาณนี้200 ถึง 400 ล้านตัวนะเมื่อถึงเวลาใช่ไหมกรรมการก็จะเรียกทั้งหมดนักกีฬาเข้าที่ระวังเป่าลูกหวีดปิดต่างคนต่างวิ่ง400 ล้านตัวที่ดูต่างคนต่างวิ่ง
แล้ววิ่งมาเนี่ยเขาบอกเขาคิดว่าระยะทางตั้งแต่ปากช่องคลอดไปถึงไข่นี่นะครับนะเขาคำนวณมาแล้วประมาณ9 ไมล์ถ้าพูดถึงการว่ายน้ำนะประมาณ9 ไมล์9 ไมล์ถ้าตีเป็นกิโลก็ประมาณเอา2 คูณมา18 โลอ่ะสเปิร์มเนี่ยว่ายน้ำ18 กิโลเพื่อที่จะไปปฏิสนธิกับไข่ได้นะแล้วใน400 ล้านตัวมีตัวเดียวที่ไปถึงไข่ได้ชนะเลิศที่หนึ่งคือเราเราไม่จริงเราไม่ชนะมาแล้ว400 ล้านตัวไม่งั้นไม่มีโอกาสที่จะเกิดแน่นอนนี่คือพลังของเราพลังมหาศาลเลยนะแต่เราลืมเนี่ยเราลืมว่าเราเคยชนะมาแล้ว400 ล้านตัวใช่หรือไม่ใช่เพราะนี่ก็คือพลังของเราลืมชนะแล้ว400 ล้านตัวเราคิดดูนะ18 ไมล์ก็ให้ไปว่ายน้ำตรงนี้ไหวไหมไม่18 กิโลแค่เดินก็จะไม่ไหวแล้วนะครับแล้วให้ไปว่ายน้ำแล้ว18 กิโลเนี่ยไม่ธรรมดานะมืดก็มืดจำได้ไหมมืดก็มืดเพราะฉะนั้นทุกคนเราเนี่ยสมัยก่อนเราหน้าตาเหมือนกันหมดหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลยเราทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่แหละนะครับและสเปิร์มจึงมีหน้าที่หนึ่งไม่ใช่สเปิร์มอีกต่อลูกมามีหน้าที่ผลิตสารอาหารมีวิตามินมีเอนไซม์นะครับมีเกลือแร่เลี้ยงสเปิร์มและมีหน้าที่พาสเปิร์มออกมาและมีหน้าที่ผลิตสารอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า PSA ตัวนี้ทำอะไรทำให้สเปิร์มไม่แข็งไม่ใช่สเปิร์มทำให้น้ำอสุจิไม่แข็ง PSA เนี่ยเป็นตัวทำให้น้ำอสุจิไม่แข็งถ้ามันออกมาถ้าไม่มีสาร PSA มันจะทำให้น้ำอสุจิแข็งพอออกมาปึ๊บมันแข็งเลยปึ๊บสเปิร์มไม่ต้องไปไหนแล้วทีเนี้ยอะแดกอยู่ในนั้นแหละเพราะนั้นมันจึงหลั่งสาร PSA ออกมาด้วยไอ้ตัว PSA ตัวนี้แหละเขาจึงเอาไปตรวจในกรณีที่เป็นต่อมลูกหมากอักเสบเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเขาจะตรวจหาสาร PSA ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นโรคของต่อมลูกหมากที่เราเจอคืออะไรต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตสุดท้ายก็มะเร็งต่อมลูกหมากอัตราการเกิดต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบมันจะเกิดไปตามอายุมันจะสูงตามอายุครับเมื่ออายุมากขึ้นผู้ชายไทยนะครับเกือบ 90% ต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบครับต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบยิ่งอายุมากขึ้นอัตรามันยิ่งมากขึ้นที่เป็นตามอายุนะครับต่อมลูกหมากโตเกิดขึ้นได้ยังไงมาดูถ้าเรารู้กลไกการเกิดเราจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปใช้อะไรตรงไหนบ้างการที่มันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นมันร่างกายเนี่ยนะครับฮอร์โมนเพศชายมันจะต่ำลงโดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนมันจะต่ำลงในขณะที่ต่ำลงมันไม่ได้ต่ำอย่างเดียวนะครับมันมีเอนไซม์ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า 5-alpha reductase ไปเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนตัวนี้ให้กลายเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนเป็น DHT ตัวนี้สำคัญนะมันจะเป็นหัวข้อที่เราจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์เราต้องเอาไปใช้อะไรกับตัวนี้ DHT ตัวนี้นะครับไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนตัวนี้มันจะทำให้เนื้อเยื่อของต่อมลูกหมากโตเมื่อเนื้อเยื่อมันโตใช่ไหมล่ะมันก็จะไปบีบเอาท่อปัสสาวะนะครับเพราะว่ามันจะอยู่รอบท่อปัสสาวะมันก็จะบีบท่อปัสสาวะแล้วไอ้ตัว DHT ตัวนี้นะครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรรู้ไหมมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นผมเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์สีม่วงจำตรงนี้ดีนะเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สีม่วงไอ้ DHT ตัวนี้แหละมันทำให้ต่อมลูกหมากโตนะครับอาการต่อมลูกหมากโตเป็นยังไงนั่นคือปัสสาวะลำบากเพราะเนื้อเยื่อมันโตมันบีบทางเดินปัสสาวะมันก็ค่อยฉี่ไม่ค่อยออกฉี่กระปิดกระปอยนะครับบางทีก็ควบคุมการฉี่ไม่ได้บางทีก็อยู่นั่งอยู่เงี้ยอยู่ได้ครับแต่พอจะลารู้ไปฉี่ปุ๊บปวดฉี่เลยฉี่แล้วคุมไม่อยู่เลยฉี่ตัวเองก็มีเพราะฉะนั้นใครที่มีปู่มีพ่อที่อายุมากๆนอนป่วยอยู่บนเตียงเนี่ยถ้าสังเกตนะครับว่าเราจะเหม็นฉี่มากเลย
ท่านจะฉี่โดยไม่รู้ตัวคุมไม่ได้ครับคุมไม่ได้นะปัสสาวะไม่เป็นสายไม่พูดคนผู้สูงอายุที่เข้าปั๊มนี่นานมากกว่าจะฉี่ได้ก็ฉี่ยังไม่ออกนะครับนะเวลาเขาตรวจต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับนะในการที่ใช้มือตรวจเนี่ยก็เราก็จะใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงมือเสร็จปุ๊บเราก็จะให้คนไข้คว่ำหน้าลงอย่างนี้แล้วเราก็จะเอามือล้วงเข้าไปมันจะจับมันจะเจอครับถ้าต่อมลูกหมากโตมันจะจับได้แล้วพอเราตัวไปหาหมอเนี่ยนะครับ เราต้องระวังนิดนึงว่าคิวต่อไปเนี่ยเป็นเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกิดจังหวะที่วันนั้นใช่ไหมเราดันเป็นไข้หวัดเราเจ็บคอเราก็ไปหาหมอพอเลยหมอเพิ่งตรวจให้คนนี้มาหมอก็เลยขึ้นไปก็เลยให้เราอ้าปากนี่แย่เข้าไปในคอเราไปแล้วดูให้ดีนะดูคิวต่อไปถามหมอด้วยคิวแรกคิวใครนะครับจะไปตามดูคิวคนต่อไม่บอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูคิวอีกนะครับตกใจนะทีนี้มาดูนะครับโรคที่ตามมาจากต่อมลูกหมากมันไม่ใช่ต่อมลูกหมากตัวเดียวนะครับถ้ามันโตเห็นไหมครับพอมันโตปั๊บมันก็บีบมันท่อปัสสาวะถูกไหมเมื่อมันบีบมันท่อปัสสาวะนะครับน้ำปัสสาวะก็ออกมาไม่ได้มันก็ข้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะอักเสบมันไม่ได้แค่นี้มันไหลย้อนขึ้นไปนี่เห็นไหมมันจะไหลย้อนขึ้นไปนี่นะครับท่อไตอักเสบกรวยไตอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบท่อไตบวมเห็นไหมแล้วก็เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเราเล่นถึงกับปัสสาวะเราเนี่ยเราฉี่ใส่แก้วเลยแล้วไปตากแดดเนี่ยสักพักมันเป็นมะเร็งนะมันก็จะทำให้เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะอันนี้มันจะเป็นนิ่วลักษณะแคลเซียมออกซาเลตมันจะไปเกี่ยวข้องกับตัววีดการเราอีกทีหนึ่งนั่นนะมันโยงกันไปหมดนะครับมันโยงกันไปหมดเลยนะครับนะดังนั้นการรักษาที่ผ่านมาก็คือการผ่าตัดนะครับเรื่องของการผ่าตัดและนะมันก็มีนะครับยาที่ใช้ในการยับยั้งตัวเอนไซม์ที่มันเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนให้เป็น DHT มันจะมียากลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าตัวที่เป็นตัวยับยั้งนะครับแต่ยากลุ่มนี้เนี่ยมันกินแล้วเนี่ยมันทำให้หมดสมรรถภาพทางเพศมันทำให้หมดสมรรถภาพทางเพศแล้วก็ทำให้ผู้ชายนมโตนมโตนะครับและในวงการแพทย์เขาแนะนำเลยชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบให้ทานผลิตภัณฑ์เกสรดอกไม้โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์โพลิตันงานวิจัยมันชัดเจนมากในวงการแพทย์เลยเรื่องของต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยเราใช้เรื่องของไฟโตเทอราปีก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละนะซึ่งเห็นไหมมันตัวโพลิตันเนี่ยมันมีสารอาหารเยอะมากมีทั้งวิตามินมีทั้งกรดอะมิโนมีทั้งแคโรทีนอยด์ SOD เอนไซม์ไฟโตสเตอรอลเรื่องของตัวแร่เรื่องของฟลาโวนอยด์เป็นเสร็จแล้วเนี่ย300 กว่าชนิดมันจึงไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบมันจึงใช้ระบบต่างๆของร่างกายด้วยโดยเฉพาะเรื่องของระบบการอักเสบมันใช้ในส่วนของ2ส่วนก็คือ1ช่วยในการลดการอักเสบและลดการขยายตัวของเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากลดการอักเสบและลดการขยายตัวของเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากซึ่งเขาเอาตัวสีน้ำตาลของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับยาเอนเซดยาที่เรียกว่ายาแก้ปวดแก้อักเสบที่ไม่มีสเตียรอยด์นอนสเตียรอยด์นะครับนั่นก็คือยาอะไรพวกยาไดโคฟิแนกรู้จักไหมเวลาเราปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกเวลาไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะจ่ายยาตระกูลนี้เนี่ยไดโคฟิแนกนะครับอย่ากินนะผมบอกให้เลยกินเมื่อไหร่กระเพาะทะลุเตรียมตัวได้มันมียาอยู่ตัวเดียวนั่นเองนะครับไดโคฟิแนกนะมันเป็นยาแก้ปวดแก้อักเสบนะหมอก็ต้องอาจจะเรียกเพราะไม่มียาตัวอื่นกินเข้าไปเนี่ยปัญหากระเพาะตามมาแน่ๆเพราะว่าหมอจะบอกว่าให้กินหลังอาหารทันทีกินน้ำเยอะๆเพราะอะไรเพราะมันจะเป็นลดการหลั่งสารโคสตาแกนดีทำให้น้ำย่อยมันย่อยกระเพาะอาหารเราเอง
เขียวเหลืองนะ เขียวเหลืองยาอะไรอ่ะไม่รู้เลยคือยาที่นะผมจะบอกอะไรให้นะครับถ้าฉีดยาไป1 เม็ดให้ผมดูนะครับผมบอกเลยผมไม่รู้เลยคือยาอะไรเพราะยาแก้อักเสบยาแก้อักเสบแค่เป็นนิสลินอย่างเดียวนะมีสีอะไรบ้างดำแดงเขียวเหลืองสีฟ้าขาวสีขาวเฉยๆสีเหลืองเฉยๆสีม่วงเฉยๆจาละพันสีบ้านเรามียา20,000 ขนาดในยุโรปมีแค่15 ขนาดนะแต่บ้านเรา20,000 ชนิดหมอไม่มีทางรู้เลยว่านี่คือยาอะไรถ้าไม่เขียนชื่อเพราะฉะนั้นเขาจะมีกฎหมายออกมาว่าโรงพยาบาลหรือร้านขายยาคุณจ่ายยาคุณจะต้องเขียนด้วยว่ายาชื่ออะไรแต่ส่วนใหญ่ร้านขายยาไม่ได้เขียนเนาะจริงๆมันต้องเขียนถ้าไม่เขียนนี่หยิบมาหมอไม่รู้เลยครับว่ายาอะไรเพราะว่ายายี่ห้อเดียวกันเยอะมากนะครับและเขาเอาตัวสีน้ำตาลเนี่ยไปเทียบคุณภาพกับพวกไดโคฟินแดกพวกเดโดเมทาซีนนะครับหรือแอสไพรินนี่ก็คือยาตระกูลเอเจนต์เหมือนกันนะครับแก้ปวดแก้เจ็บเหมือนกันซึ่งเขาบอกเลยว่ามันมีประสิทธิภาพเหนือยาเหล่านี้10 เท่านี่ธรรมดาไหมแค่สีน้ำตาลเราเนี่ยงานวิจัยมันชัดมากเลยนะครับนะและมันทำงานยังไงก่อนเวลาเราบริโภคโพลิตันเข้าไปเห็นไหมครับเมื่อเราบริโภคโพลิตันเข้าไปในโพลิตันมีอะไรครับมีฟลาโวนอยด์เห็นไหมฟลาโวนอยด์จะไปทำอะไรฟลาโวนอยด์จะไปยับยั้งไฟอัลฟารีดักเตสครับตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนเทสโทสเตอโรนให้เป็น DHT นะครับไปยับยั้งตัวนี้เมื่อยับยั้งตัวนี้ได้นะครับนะเมื่อมันไปยับยั้งตัวนี้ได้แล้วอีกอันหนึ่งนะครับมันจะไปช่วยอะไรมันจะไปช่วยในการยับยั้งไซโคออกซิเจเนสกับไฟไลโคออกซิเจเนส2 ตัวนี้จะเกิดขึ้นมันไปทำปฏิกิริยากับอะเลชิโนริกแอซิดสารที่ทำให้เกิดการอักเสบนะครับซึ่งไซโคออกซิเจเนสและไฟไลโคออกซิเจเนสเนี่ยโดยเฉพาะตัวไซโคออกซิเจเนสเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับอะเลชิโนริกแอซิดทำให้เกิดโพสตาเกดีนขึ้นมาโพสตาเกดีนตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการอักเสบถ้าเราบล็อกตัวนี้ได้ผลก็คือการอักเสบจะลดลงไฟไลโปออกซิเจเนสตัวนี้มันจะไปทำปฏิกิริยากับอะเลชิโนริกแอซิดได้ลิวโคเจนออกมาลิวโคเจนตัวนี้จะก่อให้เกิดอาการปวดมีไข้ปัสสาวะอุดค้างถ้าเราบล็อกไฟไลโปออกซิเจเนสได้มันก็จะทำให้ลดการบวมลดการค้างของปัสสาวะได้เพราะฉะนั้นโพลิตันจะมีฟลาโวนอยด์จะไปยับยั้งไฟอัลฟารีดักเตสและมันจะมีแคโรทีนอยด์ไปยับยั้งไซโคลออกซิเจเนสและไฟไลโปออกซิเจเนสทำให้ลดการอักเสบลดการบวมฉี่สบายนี่คือการทำงานของเขาเห็นไหมลดการอักเสบได้นี่คือเมคานิซึมหรือกลไกในการทำออกฤทธิ์ของโพลิตันนี่งานวิจัยที่ญี่ปุ่นหลังจากทานไปแล้วอันนี้6 เดือนนะครับ6 เดือนทานไปเพื่อจะหนานะครับแล้วก็ทำอุลตราซาวด์เข้าไปปรากฏว่าจากหนาๆอย่างนี้นะครับบางลงเล็กลงอย่างที่ชัดจริงๆแล้วตัวนี้นะสำหรับต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบนะ2 อาทิตย์รู้ผลคนไข้จะรู้ด้วยตัวเองว่าฉี่สบายคุมปัสสาวะได้เลยลองดูได้ไม่เคยพลาดจริงๆไม่ต้องอะไรนะขายตัวนี้ตัวเดียวก็รวยแล้วจริงขายตัวนี้ตัวเดียวก็รวยแล้วขายระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยจับไปดีๆขายตัวนี้ตัวเดียวกินง่ายเนี่ยแล้วงานวิจัยมันชัดนะครับมีการเอาไปเปรียบเทียบเตอริตันกับทาดาลาฟิลนี่คืออะไรครับก็คือยาที่อยู่ในกลุ่มพวกไวอาก้าอยู่ในกลุ่มพวกไวอาก้าเนี่ยเพราะว่ายาในกลุ่มนี้เขาก็เอาไปจ่ายกับคนต่อมลูกหมากโตด้วยนะครับเพราะอะไรครับมันจะปวดหรืออุ้งเชิงกรานอันที่เป็นต่อมลูกหมากโตเรื้อรังเนี่ยนะครับหรือต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันจะปวดในอุ้งเชิงกรานมากซึ่งนะครับผลออกมาพบว่าผลิตภัณฑ์โพลิตันเนี่ยนะครับตอนที่มันทดลองนั้นคือโพลิตันนะครับคือตัวโพลิตันนี่แหละมันสามารถที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่าไอ้ทาดาลาฟิลครับนี่คือการเปรียบเทียบกับยานะครับ
ซึ่งยาในกลุ่มนี้เนี่ยทำให้สูญเสียการมองเห็นอย่างฉับพลันยาในกลุ่มทานาลฟีนะครับพวกเซียริสนะครับพวกไวอาก้าตระกูลเดียวกันนะครับตระกูลเดียวกันแต่ยากลุ่มนี้มันมีผลข้างเคียงรุนแรงนั่นคือ1เวียนหัวคล้ายจะหมดสติเจ็บอวัยวะเพศเมื่อแข็งตัวหรืออวัยวะเพศแข็งตัวนาน4 ชั่วโมงขึ้นไปด้วยการมองเห็นเปลี่ยนไปเสียงดังในหูมีอาการสัญญาณของโรคหัวใจขาดเลือดตามมานะครับแต่กับผลิตภัณฑ์สีน้ำตาลเรานะยิ่งไปเจอเคสพวกนี้นะบอกให้เลยจ่ายไปได้พอหลังจากเสร็จแล้วเมื่อเขาสภาพเขาดีขึ้นแล้วนะสิ่งที่ตามมาคือที่เราเจอมันเยอะมากคืออะไรนะเช้ามาเนี่ยจากคนที่ไม่เคยเคารพธงชาติเลยนะครับใช่นี้กลับมารักชาติเหมือนเดิมครับเช้ามาสวัสดีครับได้ผมเจอคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายดอกไม้อยู่ที่ตลาดกิโลสิบแกเป็นต่อมลูกหมากโตนี่แหละแกบอกผมรักษามานานมากแล้วเนี่ย5 ปีแล้วก็เลยแนะนำสีตาให้แกทานไปเชื่อไหมครับ2 เดือนผ่านไปแกแอบมาคิดเลยนะแกบอกโอ้ตอนนี้ผมโชคดีมากเลยครับผมเนี่ยไม่สวัสดิครับมา5 ปีแล้วพอหลังจากทานผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเดี๋ยวนี้กลับมาเคารพธงชาติเหมือนเดิมได้ทำไมอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ต้องลุกขี่ไงถูกไหมอ่ะคนน่ะมันลุกขี่ตลอดทั้งคืนน่ะมันจะสะบัดอีกข้างไหวเหรอถูกไหมอ่ะมันไม่ได้หลับได้นอนมันก็เพลียถูกป่ะแต่พอเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลุกขี่แล้วสบายแล้วเจ้ามาสวัสดีครับได้นะครับแล้วมันทำงานเหมือนจากนี่เลยบาก้าเลยนะครับปลอดภัยกว่าด้วยนะครับปลอดภัยกว่าด้วยไม่กินก็ตามใจบอกเลยนะครับงานวิจัยมันเยอะไงไอ้ตัวเนี้ยงานวิจัยเยอะมากนะครับโอ้ยไปอ่านดูงานวิจัยทั่วโลกอ่ะจริงแบบคือไปเจอหมอที่ไหนบอกไปหางานวิจัยอ่านเองฉันไม่อยากอ่านให้ฟังเลยมันจะอ่านไม่ออกก็เยอะจริงนะครับไปดูได้เลยแบบโอ้ยงานวิจัยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เยอะจริงๆเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะนั่นคือส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะครับทีนี้มันไม่ได้เกี่ยวเฉพาะต่อมลูกหมากโตไงในตัวสีน้ำตาลเนี่ยโพลิตันเนี่ยนะครับมันมีอะไรครับมันมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างอินเทอร์ฟิลอนเพราะอะไรอ่ะเพราะมันมีเรื่องของนิวคลีอิกแอซิดมันนิวคลีอิกแอซิดอยู่นี้เดี๋ยวนี้ก่อนนี่นะนิวคลีอิกแอซิดกระตุ้นร่างกายให้สร้างอินเทอร์ฟิลอนขึ้นมานิวคลีอิกแอซิดอยากรู้ไหมครับว่าในวงการแพทย์จริงๆเราต้องการวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนในอุดมคติคือนิวคลีอิกวัคซีนครับตอนช่วงโควิดระบาดเนี่ยในวงการแพทย์อยากได้คือนิวคลีอิกวัคซีนแต่เขาไม่มีจริงๆเรามีมานานแล้วแฮปปี้เพลเราใช้ตัวที่มานานแล้วในการที่จะเรื่องของไวรัสเฉพาะนะครับนิวคลีอิกแอซิดเนี่ยมันจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยกระตุ้นร่างกายนึกว่าไอ้นิวคลีอิกแอซิดเนี่ยเป็นไวรัสมันก็เลยกระตุ้นอินเตอร์ฟิลอนขึ้นมาไอ้วัคซีนที่เราฉีดเข้าไปทุกวันเนี่ยมันฉีดเพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างอินเตอร์ฟิลอนนี่แหละเห็นไหมของเราเนี่ยมันทำวิจัยมานานแล้วนะครับเมื่อกินเข้าไปกระตุ้นในการสร้างอินเตอร์ฟิลอนนะครับเห็นไหมโปรตีนมีกรดอะมิโนอิสระหลายตัวที่ร่างกายดูดซึมไปสร้างโปรตีนและอินเตอร์ฟิลอนได้ทันทีเห็นไหมครับอินเตอร์ฟิลอนเป็นสารประเภทโปรตีนชนิดหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเมื่อพบการเจริญเติบโตของไวรัสเห็นไหมครับและอินเตอร์ฟิลอนที่ถูกขับออกจากเซลล์หนึ่งจะไปชักนำให้เซลล์อื่นที่ใกล้เคียงกันให้มีการสร้างสารโปรตีนกลุ่มหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสและเซลล์นั้นๆได้นะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือว่าเมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายนะครับมันจะไปบล็อกไม่ให้ไวรัสแพร่กระจายเมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายเรานะครับมันจะไปบล็อกไม่ให้ไวรัสแพร่กระจายเมื่อไวรัสแพร่กระจายไม่ได้และอินเตอร์ฟิลอนส่วนหนึ่งจะไปกระตุ้นร่างกายโดยเฉพาะ T เซลล์ในเลือดขาวเราให้กำจัดไวรัสบล็อกแล้วไปกระตุ้นให้เลือดขาวกำจัดไวรัสเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของโควิด -19 ถามว่าป้องกันการติดได้ไหมไม่ได้ครับไม่มีอะไรที่ป้องกันการติดได้แม้แต่วัคซีนก็ป้องกันไม่ได้เพราะมันติดจากมือเรามันติดจากการสัมผัสที่เราเอาจับเข้าใส่เข้าไปแต่เมื่อมันเข้าไปแล้วนะครับมันต้องบล็อกไม่ให้มันแพร่กระจายพอมันแพร่กระจายไม่ได้ใช่ไหมปริมาณก็น้อยเส้นเลือดขาวเราที่มีประสิทธิภาพก็กำจัดไปได้นี่คือการทำหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งตัวนี้ศาสตราจารย์แฮ
นดิกแมคคูล่านะครับก็ได้เอาไปทดลองกับคนไข้นะครับที่เป็นเขาเรียกว่า infectious mononucleosis ก็คือโรคติดเชื้อที่ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีนิวเคลียสเดียวก็คือเป็นการติดเชื้อไวรัสเองนะครับปรากฏว่าได้ผลใหญ่ที่น่าพอใจนะครับอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับแล้วก็มีการเอาไปใช้กับไข้หวัดฮ่องกงนะครับดร.สตีเฟนมาร์คเป็นเดียวก็เอาไปใช้กับคนไข้นะครับ88รายที่เป็นไข้หวัดฮ่องกงนะครับกับผลิตภัณฑ์โปรตีนของเรานี่แหละคือเป็นเซนตันในปี1975ผลปรากฏว่าสามารถที่จะลดระยะเวลาในการเจ็บป่วยได้นะครับนะก็คือระยะเวลาในการเจ็บป่วยนะครับจาก4 ถึง 6 วันเนี่ยเหลือแค่48 ชั่วโมงคือป่วยแป๊บเดียวครับมันก็หายได้เหมือนกับคนที่เป็นโควิด -19 ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราได้กินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับนะไม่เกิน2 วันในห้องนี้ใครเป็นโควิดบ้างแล้วครับยกมือขึ้นคือ1 ครั้งเป็น1 ครั้งใครเป็นครั้งหนึ่งยกมือขึ้นใครอ่ะตามไปทุกที่อ๋อเชิญไหนใครเป็นครั้งหนึ่งโอ้ใครเป็น2 ครั้ง2 ครั้งใช่ไหมใครเป็น3 ครั้งไม่มีเหรอ3 ครั้งใช่ตอนนี้กำลังเป็นครั้งที่4อยู่นะครับรู้ได้ผมจะบอกอะไรให้ฟังวันที่ท่านไปงานที่อะไรนะ DC Hall วันที่ก็เปิดตัวไอ้โพลิอะไรวะโพลิแนกวันที่ผมวันที่ผมขึ้นไปพูดไอ้โพลิแนกคนนั้นน่ะรู้หรือไม่ว่าผมเป็นโควิดอยู่ไม่ต้องแปลกใจหลายคนไปสัมผัสกับผมวันนั้นกลับมาเป็นโควิดคือเราไม่กลัวหรอกเพราะเราอยู่ได้นะครับเรามีของดีอ่ะแล้วรู้ไหมว่าก่อนโควิดเนี่ยมันจะมีซามานะครับตอนนั้นน่ะมีหมอฝรั่งคนหนึ่งมันติดซาอยู่ที่เวียดนามแล้วมันก็เขาให้ไปขนมันมาจากเวียดนามมารักษาที่เมืองไทยใครล่ะที่ต้องไปขนคนที่หน่วยงานที่ต้องไปขนคืออะไรโรงพยาบาลบำราศนราดูนเจ้าหน้าที่บำราศนราดูนที่ไปขนนะครับเป็นแฟนของท่านอาจารย์ธนีศักดิ์เสรีญาติคณะกรรมการยาเราเนี่ยที่อยู่เอาไปทันเราเนี่ยแฟนแกเนี่ยไปขนไอ้หมอเวียดนามเนี่ยไอ้หมออเมริกันเนี่ยมาจากเวียดนามพอมาถึงบำราศนราดูนปรากฏว่าภรรยาติดชาครับแกเครียดมากเลยโอ้โหไอ้หมอก็เป็นไอ้คนไปรับมาก็เป็นแกก็เลยโทรมาคุยกับผมเฮ้ยเอาไงดีวะบอกอาจารย์ของเราดีอยู่เอาเลยลุยเลยแกก็เอาตัวสีน้ำตาลนี่แหละให้ภรรยากินเชื่อไหมครับกินไปภรรยาหายหมอตายครับหมอไม่ได้กินครับภรรยาหายครับหมอตายครับนี่แหละจะบอกให้เรื่องไวรัสมาเราไม่กลัวหรอกเรามีของดีนะครับตอนนี้โควิดก็จะมาอีกแล้วนะครับไม่ต้องตกใจเป็นแล้วก็หายได้แล้วใครเป็นแล้วลองโควิดมาแน่ๆนะครับคนเป็นจะรู้นะครับผมจะรู้เลยว่างานที่เราเคยทำมันเหนื่อยไอ้ที่เรามันเมื่อก่อนมันไม่เหนื่อยขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้มันเหนื่อยขึ้นเยอะนะครับดังนั้นเราก็ต้องบำรุงกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์แล้วนะครับว่าคนที่เป็นลองโควิดคนที่เป็นโควิดแล้วท่านต้องกินสารอาหารให้ครบวิตามินและแร่ธาตุแล้วก็อะไรนะจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์3 ตัวนี้ต้องกินให้ได้เพื่อฟื้นฟูร่างกายกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะครับนี่เห็นไหมอินเตอร์เฟอรอนเห็นไหมครับอินเตอร์เฟอรอนตัวนี้เนี่ยมันจะไปบล็อกมันจะไปบล็อกไม่ให้ไวรัสแพร่กระจายมันจะส่งสัญญาณทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มันจะทำให้เรียกอะไรเมื่อบล็อกแล้วนะครับมันก็ทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยไปกำจัดไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่ทำลายพันธุกรรมและลดการสังเคราะห์โปรตีนของไวรัสส่งสัญญาณเซลล์ที่ติดเชื้อให้รู้และตายไปตามกระบวนการทำลายที่ปกติแล้วก็กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันด้วย
นี่คือตัวสีน้ำตาลซึ่งในตัวอินเตอร์เฟอรอนเนี่ยในวงการแพทย์เราเนี่ยนะครับเรารู้ว่าอินเตอร์เฟอรอนมีประโยชน์มากเราก็เลยผลิตอินเตอร์เฟอรอนขึ้นมานะครับนั่นคืออะไรครับตัวเรื่องของอัลฟาอินเตอร์เฟอรอนเราผลิตขึ้นมาแต่รู้ไหมครับว่าเมื่อมาเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์สีน้ำตาลแล้วสู้สีน้ำตาลไม่ได้อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันใช้ประสิทธิภาพสู้ไม่ได้เพราะการที่อินเตอร์เฟอรอนจะใช้งานได้มันก็มีกรดอะมิโนเป็นตัวนำครับซึ่งของเรากรดอะมิโนที่ประสิทธิภาพเหนือกว่าเยอะนะครับนี่อีกอันหนึ่งครับนี่คือจากงานวิจัยของผลิตภัณฑ์สีน้ำตาลเลยนะครับก็คือฆ่าเชื้อนะครับสเตปโตไลซินยับยั้งสเตปโตไลซินคือพิษของแบคทีเรียที่ทำให้เราเจ็บคอใครที่เป็นทอนซิลบ่อยๆใครที่เป็นหนองในคอบ่อยข้ออักเสบบ่อยนี่เลยครับชัดเจนมากอันนี้ผมใช้ตัวผมเองเนี่ยเป็นทอนซิลอักเสบเป็นโรคประจำตัวนะครับเป็นโรคประจำตัวเวลาเป็นทีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมเป็นทีหมดสติหาส่งโรงพยาบาล3 ครั้งแล้วผมสมัยก่อนนะเชื่อไหมครับแค่อดนอนนิดนึงก็เป็นเจ็บคอแค่พูดไม่นานก็เจ็บคอแต่เวลาเป็นเนี่ยไข้จะขึ้นเหมือนอะไรมาบาดอยู่ในคอนี่กินอะไรไม่ได้สมัยก่อนเรานิยมไปตัดทอนซิลถูกไหมเป็นการเข้าใจผิดในวงการแพทย์อย่างมากเขาตัดเขาตัดผมเนี่ยพยายามทนไม่ยอมตัดเลยนะยื้อมาตลอดเลยนะเพราะเรารู้ว่าทอนซิลเนี่ยเป็นตัวดักเชื้อโรคใช่ไหมครับนะเมื่อก่อนที่ตัดกันหมดเพราะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่มาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เชื่อไหมครับว่า20 กว่าปีมาเนี่ยผมไม่เคยเป็นทอนซิลอักเสบอีกเลยหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้บางวันพูดที5 ชั่วโมงบางวันพูดทั้งวันเลยนะอดนอนที่1 ที่ 2ด้วยซ้ำนะไม่เป็นเลยนะครับนี่ยับยั้งนี่คืองานวิจัยของเขาเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่เลยยับยั้งพวกสเตปโตไลซินพิษของแบคทีเรียที่ทำให้เจ็บคอเป็นหนองนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิแพ้ได้เลยนะครับตัวนี้งานวิจัยชัดมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเกิดภูมิแพ้ใช่ไหมล่ะมีสารก่อภูมิแพ้เข้ามาปั๊บเมื่อสารก่อภูมิแพ้เข้ามาปุ๊บแมสเซลล์เนี่ยมันจะแตกตัวออกมาแมสเซลล์เนี่ยมันจะอยู่ตามผนังหลอดเลือดนะครับเมื่อมารับสารก่อภูมิแพ้เข้ามาแมสเซลล์ก็จะแตกเมื่อแมสเซลล์แตกปุ๊บมันจะมีสารฮิสตามีนออกมาสารฮิสตามีนเหล่านี้เนี่ยมันจะทำอะไรครับนะมันจะทำให้น้ำมูกไหลมันจะทำให้หน้าแดงนะครับมันทำให้หลอดลมกดตัวหายใจไม่ออกนะซึ่งการรักษาภูมิแพ้ในโรงพยาบาลทุกวันนี้ก็ยังรักษาเหมือนเดิมนะครับคืออะไรให้ยาต้านแอนตี้ฮิสตามีนมีฮิสตามีนใช่ไหมก็ต้านฮิสตามีนเนี่ยก็ให้ยาต้านใช่ไหม CPM ยาคอเฟนิลามีนไอเม็ดเหลืองกินเข้าไปเนี่ยเมาไป3 วันเนี่ยใช่กินง่วงเลยกินง่วงมากเลยแล้วก็มึนอยู่นี้ทั้งวันถูกไหมพอกินไปแล้วมึนใช่ไหมมึนเสร็จแล้วจากน้ำมูกไหลใช่ไหมมันก็ไม่ไหลพอน้ำมูกไม่ไหลน้ำมูกแห้งใช่ไหมพอน้ำมูกแห้งมันก็ไอถูกไหมพอไอปุ๊บก็ไปหาหมออีกหมอก็ไอใช่ไหมเอาไปสวอนไปกินละลายเสมหะน้ำมูกไหลก็มาอีกพอน้ำมูกไหลก็ไปหาหมออีกหมอก็ให้CPMมากินอีกมันก็วนอยู่เงี้ยนะครับมันก็ไม่หายสักทีกี่ปีกี่ชาติก็ไม่หายนะครับตอนหลังมันก็จะมีพวกเซอร์เทกบ้างเคอริจีนบ้างนะครับเอามาบางทีก็มียาฉีดยาพ่นนะครับนะจะทั้งฉีดทั้งพ่นทั้งสายตาเลยอย่างนี้หมดอันนี้มันแก้ที่ปลายเหตุทั้งสิ้นเลยนะครับต้นเหตุจริงๆเนี่ยมันอยู่นี่ครับมันอยู่ที่ไอ้แมสเซลนี่ทำยังไงไม่ให้แมสเซลมันแตกนั่นแหละคือหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นอินเตอร์เฟอรอนนะครับมันจะไปบล็อกแมสเซลไม่ให้แตกครับใช่ไหมเมื่อแมสเซลไม่แตกอาการพวกนี้ก็จะหายไปลูกของกำนันตำบลบางว่าเด็กตัวนี้ครับ5 ปีครับเป็นภูมิแพ้มา5 ปีรักษามา5 โรงพยาบาลไม่หายสักทีวันนั้นผมไปขายปุ๋ยแล้วเขาไม่ได้ไปขายยาผมเป็นคนชอบขายปุ๋ยผมชอบบรรยายเรื่องการเกษตรมากๆเลยนะครับผมจะบอกให้ผมไม่ค่อยชอบบรรยายเรื่องยาหรอกผมชอบบรรยายเรื่องเกษตรผมชอบเกษตรนะครับปรากฏว่าไปขายปุ๋ยครับเจอลูกกำลังป่วยครับสงสารไม่รู้ทำไงก็เลยให้สีน้ำตาลไปกินเชื่อไหมครับ2 เดือนผ่านไปลูกกำลังบัดนี้เนี่ย8 ปีแล้วยังไม่เคยไปโรงพยาบาลอีกเลยซึ่งบอกว่ามันเป็นแก้ต้นเหตุมานี่ครับแมสเซลล์ไม่แตกอาการก็ไม่ออกมาเห็นไหมครับเนี่ยพอแมสเซลล์มันแตกเห็นไหม
เพราะงั้นเกิดมาจากฮิสตามีนมันออกมาพอฮิสตามีนออกมาปุ๊บหลอดเลือดก็ขยายตัวหน้าก็แดงไปที่หลอดลมหมดตัวหายใจไม่ออกจะตายเห็นไหมพอไปที่ต่อมเมื่อครับมันทำให้เพิ่มสารคัดหลั่งน้ำมูกไหลน้ำลายไหลเนี่ยคืออาการของมันนะครับนะเพราะฉะนั้นสรุปประโยชน์ของโพลิตันเยอะมากมีฟลาโวนอยด์มีแคโรทีนอยด์ยับยั้งในเรื่องของการต่อมน้ำมันโตต่อมน้ำมันอักเสบมีนิโคลิกแอซิดครับช่วยในการกระตุ้นร่างกายให้สร้างอินเตอร์เฟอรอนขึ้นมานะครับมี SOD ครับเป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่งครับมีคุณสมบัติในการทำลายอนุมูลอิสระมีไซคลิกไฮดรอกซามิกแอซิดหรือตัวนี้จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมะเร็งเนี่ยมีไซคลิกไฮดรอกซามิกแอซิดมีโคดีนเมทไทโอนีนนะครับนะลดการเป็นพิษของเชื้อแบคทีเรียนะครับรักษาการภูมิแพ้นี่คือผลดี อาจารย์กับเลย นี่คือข้อมูลถ่ายไปนะนี่คือบทเยอะนี่คือข้อมูลที่แปลมาแล้วแปลมาจากการบินเลยนะครับนี่คือข้อมูลตรงๆเลยของการบินเลยแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะอันนี้คือหน้าหนึ่งถ่ายยังไม่ต้องเอาจำคนนี้เข้าไปด้วยเอาจะข้อมูลไปนะครับนี่อีกหน้าหนึ่งนะครับนี่แหละข้อมูลที่เขาให้มาเป็นข้อมูลดิบเลยแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยนะครับช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระกระตุ้นการปฏิกิริยาชีวเคมีในร่างกายอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานของผลิตภัณฑ์ที่มีเกสรดอกไม้ตัวไหนที่มีเกสรดอกไม้นี่ข้อมูลพื้นฐานเลยครับประโยชน์ที่ได้แต่มันก็จะมีข้อมูลพิเศษเฉพาะของมันในแต่ละกลุ่มด้วยนี่เป็นตัวพื้นฐานเลยนะครับที่เป็นเกสรดอกไม้เนาะหิวข้าวใช่ไหมอาจารย์ก็หิวเหมือนกันนะครับพยายามจะให้จบตรงนี้แหละนะสุดท้ายแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นยาที่สวีเดนในปี1961และปี1964ขึ้นทะเบียนเป็นยาที่ประเทศเยอรมนีครับนะครับ